What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind.ปัญหาที่เจอนะครับก็ส่วนมากจะอยู่กับการเซตติ้งรถถ้ามากกว่าเราโฟกัสที่เวลาของตัวเองกับเวลาของสแตมที่เร็วกว่าเราค่อนข้างเยอะแล้วเราก็พยายามจะแอคทีฟตัวเองเข้าหาอยู่ตลอดแต่ก็ยังไม่สามารถทำได้แต่ว่าด้วยคะแนนสะสมประจำปีมีสแตมพลาดไป1 สนามทำให้คะแนนผมพลิกกลับขึ้นมานำก็เลยมีโอกาสได้เป็นแชมป์ครับก็อยากจะขอบคุณคู่แข่งหรือนักแข่งคนอื่นๆที่แข่งร่วมกันนะครับมันเป็นส่วนเติมเต็มความสุขของผมที่ผมได้ลงมาขี่รถได้ลงมาแข่งรถมันคือสิ่งที่ผมชอบผมได้อยู่กับตัวเองแล้วก็ได้ขี่เอนจอยกับเพื่อนๆพี่ๆมันทำให้ผมมีความสุขสำหรับการได้สิทธิ์ไวการ์ดไปแข่งขันเอเชียโรดเรซซิ่งนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้คิดอะไรนะครับก็ยังคงต้องปรึกษากับทีมงานก่อนเราต้องพร้อมจริงๆกับการแข่งขันที่ระดับสูงขึ้น Anyone can be hero นะครับสำหรับในสนามผมมองว่าการเป็นนักแข่งตัวอย่างให้นักแข่งรุ่นใหม่ๆรุ่นต่อๆไปได้ดูเรา
เราเป็นรุ่นพี่หรือว่าเราจะอะไรก็แล้วแต่เราต้องทำเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องๆให้เยาวชนรุ่นต่อไปเพื่อพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับเราต้องส่งเป็นรุ่นต่อรุ่นกันไปสำหรับน้องๆที่ชื่นชมในตัวผมหรือติดตามผมอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ถ้าเจอกันหรืออะไรทักทายกันได้ครับถ้ามีปัญหาอยากจะปรึกษาเรื่องการขี่ในสนามติดตรงไหนอะไรเงี้ยถามได้เลยยินดีให้คำแนะนำยินดีที่จะสอนเพราะของอย่างเงี้ยมันเก็บไว้กับตัวมันไม่มีประโยชน์ครับขอบคุณทีม EAT NGT PTT Lubricant Racing Team ครับแล้วก็สปอนเซอร์ทุกท่านพี่ๆทุกคนรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยครับที่คอยสนับสนุนเป็นกำลังใจแล้วก็คอยทำข่าวให้ครับผมขอบคุณครับ